อันนี้ของใครอ่ะของใครเอ่ยของหนูหรือของน้องไม่รู้เหรอเปิดแล้วนะอันเดดูป๊อปอิดลูกอะไรโหใหญ่มากป๊อปอิดลูกก็อดซิลล่าหรือไดโนเสาร์แนวเต่าโอ้ยไดโนเสาร์เลยสวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็เป็นวันคริสต์มาสแล้วเย้เด็กๆก็ตื่นขึ้นมานะคะวันนี้จะมีของขวัญหรือเปล่าคะมีของขวัญเหรอจริงเหรอมีซานตาคลอสมาให้หรือเปล่าเมื่อคืนเนี้ยหนูหลับอยู่อ่ะมีซานตาคลอสมาให้ของขวัญหรือเปล่านะเดี๋ยวเราลงไปดูกันนะคะว่ามีของขวัญกันหรือเปล่าไปกันเลยรอน้องด้วยค่ะน้องมาแล้วไปดูของขวัญกันดีกว่าซานตาคลอสวันนี้ให้อะไรเอ่ยดีใจไหมคะประวันดีใจไหมคะดีใจน้องทะเลดีใจไหมครับดีใจตอนนี้นะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วซานตาคลอสวันนี้จะมาให้ของขวัญเราไหมเราไปดูกันดีกว่าโอ้โหอะไรเอ่ยไหนครับ เฮ้ยจังเลย ของขวัญเต็มเลย จะแกะนี่คืออะไร ไหนลองแม่ถ่ายรูปก่อนได้ไหมคะทะเลหันหน้ามาก่อนลูก นี่ มีของขวัญมาหันหน้ามาลูกเก่งมากทะเลครับหันหน้าหน่อยลูกทะเลยิงใกล้ๆพี่อ่ะทะเลหันหน้ามาลูกมาลองดูกันดีกว่านะมีอะไรกันบ้าง แกะนี่คือ เดี๋ยวเราไปแกะข้างในบ้านกันดีกว่าไหมแกะน็อตช่วยกันขนไปข้างในบ้านเลยลูกไปได้ขนไปในบ้านเลยลูกไปในบ้านเลยครับไปเลยดีๆนะคะไปถือเข้าไปในบ้านเลยครับเด็กๆดีใจนะคะตะคอมาให้ของขวัญมาแล้วมาถือแล้วลูกมาถือแล้วครับมาช่วยกันถือหน่อยแล้วใหญ่เลยเหรอหมดหรือยังคะหมดแล้วไปดูกันดีกว่านะคะเด็กๆซานตาคลอสมาเจอของขวัญเต็มเลยจะแกะ เต็มเลยโอ้ทำไมเยอะจังเลยคะหนูลองนับสิคะกี่กล่องเอ่ยนับลองนับสิคะ 1 2 3 4 เริ่มจากตรงนี้หนึ่ง 1 2 3 4 5 6 7 อันนี้ 9 10 11 12 13 14 15 16 16กล่อง แม่จี๊ดทำไมกลนใหญ่ กล่องใหญ่จังเลยน้องทะเลแกะเลยลูกประวันแกะอันไหนเลือกเลยค่ะน้องเมย์อันนี้เหรอแกะเลยลูกแกะเลยโอ้ได้อะไรกันนะ อะไรอ่ะ เด็กๆ ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์โอ้นี่เป็นไดโนเสาร์นะคะของน้องทะเลเมื่อคืนเด็กๆนอนหลับแต่ตะคลอสเอาของขวัญมาให้ ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์อะไรครับ ไดโนเสาร์ควา ตัวยาวเลย อันนี้อะไรอ่ะ อะไรของประวันอะไรคะดูสิครับของพี่ประวันเป็นอะไรเอ่ย ได
ชอบไหม แกะ คะ ก่อนที่เธอ ชอบ นี่แกะอันนี้ ว้าว แม่ห เดี๋ นู ยวเราต้ แกะ องมาประกอบหางวันนี้ไข่ด้วยนะคะเนี่ยไข่ แม่ ไข่ ห ได นู โน แกะ เสาร์แกะเลยลูกอันนี้เป็นอะไรคะ เฮ้ยนี่ก็มัน เป็นอะไรคะนี่คืออะไรนี่คืออะไรแกะให้ ว้าว อันนี้ของใครอ่ะของใครเอ่ยของหนูหรือของน้อง ไม่รู้ ไม่รู้เหรอเปิดแล้วนะนั่นเองลูก ป๊อปอีท ป๊อปอินลูกอะไร โหใหญ่มาก ป๊อปอินลูกก็อดซิลล่าหรือไดโนเสาร์ แมวเต่า โอ้ยไดโนเสาร์เลย จะแกะอันนี้ ทะเล จะแกะอันนี้ อันใหญ่เลยแกะอันนี้เหรอคะ อันนี้อะไรคะ อันนี้หนังสือ อันนี้เป็นหนังสือ เด็กๆต้องอ่านหนังสือนะคะ นี่เป็นหนังสือลูกปลาวานปลาโลมาแกะดูสิน้องชอบไหมคะว้าวใจด้วยว้าว ให้นี่ โอ้ยป๊อปอิน มีก้อน มีไดโนเสาร์ มีก้อน อู้เป็นกล้องอะไรเอ่ยกล้องบับเบิ้ลเป็นกล้องเป่าฟองสบู่นะคะ นี่เป็นรูปเสือ ใช่แม่แกะ อันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไร แม่แกะดูสิ อันนี้เหรอคะอันนี้เราต้องประกอบนี่ลูก อะไร ต้อง อ่ะ เอากรรไกรมาตัดเราแป๊บนึงนะ เฮ้ยเดี๋ยวเต่าน้อ เฮ้ ย ยไดโนเสาร์อีกแล้วไดโนเสาร์ใครครับ เต่าน้อยนี่ โอ้ไดโนเสาร์น้องไดโนเสาร์เต็มเลยไดโนเสาร์ตัวเล็ก แกะนี่ อันนี้อะไร มีโบด้วย มีตัวด้วยอ่ะหนูแกะเลยตื่นเต้นจังเลยลุ้นมีอะไรเอ่ย เป็นก้อนอ่ะ เป็นกล่องเหรอคะอะไรนะ อะไรอ่ะ ทะเลครับ อันนี้ของใครลูก อันนี้ของใคร ก็อดซีล่า นี่ ก็อดซีล่าเต็มเลย ของน้องหรือเปล่า มังกร นี่นะคะ เป็นกอซิลล่านะคะ เป็นโมเดลตัวเล็กๆ น่ารักกอซิลล่าหลายตัวแม่ซื้อมานะ แกะนี่ดิ น่ารักมาก แกะนี่ โอ้กอซิลล่าเต็มเลยน้องทะเลแกะเลยลูก นี่มีมังกรด้วย ใช่มีทองสีทองโอ้โหมีไดโนเสาร์ หมี โอ้ตุ๊กตาหมีใครเอ่ย หนู นี่ชอบไหมคะชอบไหมคะ ชอบ ชอบแกะเลยไหมเอามากอดเลยไหมกอดเลยไหม ว้าว ว้าวดูเสียงเลยว้าว เต่า น่ารักชอบรักกับลูกกอดไหมหอมหมีที่นึงแล้วหอมชอบ มีใส่เสื้อด้วย ใส่เสื้อด้วยมีอะไรอีกคะเอาของนี้ไหมสีชมพู อีอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ คือชุดหมู โอ้เป็นชุดหมอโอ้ชอบไหมคะชุดคุณหมอนะคะนี่เป็นกระเป๋าคุณหมอประวานชอบมาก ใช่ ชอบมากเกี่ยวกับคุณหมอ จะแกะดี อันนี้อะไรเอ่ย ก่อนดีน้ำพุอะไรอ่ะก่อนอะไรอ่ะ อะไรอะกล่องอะไรอะคะ แม่ตังไกแกะดูดิแม่ที ครับลูก ตังไกตัดดูไหน หนูจะตัดให้ใช่ไหมเดี๋ยวแม่ตัดให้เดี๋ยวประกอบให้นะลูก อันนี้จะเป็นที่ร้อยสร้อยนะคะ ใช่ อันนี้ก็จะเป็นจี้เนี่ยค่ะ เป็นที่ร้อยสร้อยมีลูกปัดหลากสี แล้วก็มีชื่อมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีเชือกมาให้ เอาไว้สำหรับร้อยเชือก แม่ตังไกตัดไหน เดี๋ยวแม่เอาให้ลูก แม่ดิ น้องทะเลมาดูนี่ก่อน อันนี้ของใครอะน้องแกะดู อันนี้แกะดูของใครคะ เฮ้ยทำไมมีหลายชั้นกันเลย ไอ้พันเลยเหรอคะ ไดโนเสาร์อะไรอ่ะทะเลไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์นี่เลยโอ้โหไดโนเสาร์ยิงเนี่ยนะคะ เป็น เฮ้ย ลูกด ให้ อก ทะเลนี้ก็ไดโนเสาร์ ใ
ยังไม่หมดเลยนะคะ อีกเยอะแยะเลย นี่ด้วย โอ้นู่นด้วยนี่ด้วย เต็มไปหมดเลย นี่กับนี่ โอ้ปีนี้ซานตาคลอสของเราใจดีจังเลยประวานให้ของขวัญหนูเพราะว่าอะไรคะหนูเป็นเด็กดีหรือเปล่า เป็นเด็กดีทั้งคู่นะคะซานตาคลอสบอกว่า แกะดูสิ ซานตาคลอสบอกว่าถ้าเกิดหนูเป็นเด็กดีเด็กน่ารัก เดี๋ยวแกะดูสิ เดี๋ยวปีหน้าซานตาคลอสเอามาให้ใหม่นะอ่ะเชิญเพื่อนๆหน่อยเชิญเพื่อนๆหน่อยครับ นี่แนวเต่าคอยาวหรือแล้ว โอ้โหทะเลตัวอะไร นี่ โอ้อันนี้เป็นคอยาวทะเล นี่ เอาเอา ใช่ แกะนี่ดีกว่าแกะดูสิ เป็นลูกดอกเหมือนกันนะคะกินได้ อีอ่ะเฮ้ยนี่รถ โอ้ เป็นรถทะเลรถไดโนเสาร์ รถแนวเต่าตัวละเข้อ่ะ โอ้ยขอจระเข้นี่คอยาว นี่นี่ นี่นะคะ เป็นรถ เป็นหัวไดโนเสาร์ต่างๆ โอ้โห แกะนี่ดีกว่า เดี๋ยวนี้ดีกว่าอะไรเอ่ย เป็นก้อนอ่ะ กล่องอะไรอะคะ ก้อนแม่รถนะตัวละเข้แม่ ใช่รถจระเข้ไงลูกแล้วก็อันนี้เป็นไดโนเสาร์อันนี้ รถตัวละเข้ โอ้อะไรคะ นี่ของหนูเป็นอะไรเอ่ย เป็นสมุดระบายสี อะ นี่แล้วก็มีกล่องนะคะ ก่อนอะไร น่าจะเป็นคุกกี้นะลูกขนมคุกกี้ไว้ใส่ของได้ โอ้มีกล่องนึงอีก โอ้ยังไม่หมดนะคะ ทำไมเยอะ เย จัง อะจังเลย นี่ ครับ นี่อยู่แต่ขวา สันคอยา แม่ ว แกะตัวนี้ดูสิแกะตัวนี้นี่ทำไมเฮ้ยอันนี้ก็เหมือนกัน อ๋อ อันนี้เป็นกล้องบับเบิ้ลเป็นเป่าฟองสบู่มารูปหมู ใช่ ใช่ของหนูอันนึงของน้องอันนึง ใช่ ซานตาคลอสบอกไว้ก็คือ นี่นี่ยังมีหลายแบบนะ ใช่ มีหลายแบบให้เลือก5ลาย ซีอิ๊วเต่าดิ โอ้เต็มเลยน้องชอบไหมครับดีใจเลยค่ะดีใจดีใจ แม่ ครับ เต็มเลย เต็มเลยครับ มีก้อนตีได้ด้วย ก็ตีล่าด้วยไหนหนูเอาลองแกะให้เพื่อนๆดูสิครับเป็นยังไง อ่ะ แม่ก็ยังไม่เคยเห็นเลยนะ ใช่เป็น อ๋อ นี่เขามีมาให้แบบนี้ มีสายคล้องด้วย อย่างแน่เลย สายคล้องใช่ครับชาร์จแบตหรือเปล่าอ่ะ อ๋อ เป็นถ่านนะคะ ใส่ถ่าน แล้วก็ใส่กระบอก เหมือนกระบอกเนี่ยฟองสบู่เขามีมาให้2 อัน แล้วเขาก็จะเป่ามา นี่จะมีปุ่มกด ต้องใส่ถ่านก่อนนะลูก เดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่านะอุ้ยของเล่นน่ารักเยอะแยะเลยทะเลชอบไหมครับไหนบอกเพื่อนๆหน่อยครับ บอกเพื่อนหน่อยทะเลชอบไหมครับ อ้าว น้องประวานชอบไหมคะ อ้าว ชอบนะคะวันนี้เป็นเบบีรถเข็นชอบใช่ไหมคะ ปีหน้าหนูเป็นเด็กดีนะลูกนะ หนูก็ต้องเป็นเด็กดีตลอดนะคะ แล้วเดี๋ยวซานตาคลอสปีหน้า เอาของขวัญมาให้หนูอีกนะ ดีใจไหมคะ ชอบไหมคะ ชอบสำหรับคลิปนี้เราก็ลากันไปก่อนนะ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องปาวานแองน้องทะเลแฟมิลี่นะคะบ๊ายบายซานตาคลอสปีนี้ใจดีมากเลยได้หลายชิ้นเลย เพราะเด็กๆน่ารักเป็นเด็กดีนะ เพื่อนๆทุกคนก็อย่าลืมนะคะ เป็นเด็กดีเด็กน่ารักนะ เผื่อซานตาคลอสจะเอาของขวัญมาให้นะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ